พอลมมันเข้าถังพักมันจะจัดระเบียบลงสม่ำเสมอและแรงดันมันจะสม่ำเสมอมันไปก็คือประหยัดค่าพลังงานได้ก็เพราะมีถัง ใช่ไม่ต่ำกว่า5บ่อนี้น่าจะประมาณ2 ตันบ่อเล็กมันควบคุมมันสามารถเอาเชื้อออกได้หลักการของผมก็คืออย่าให้กุ้งมันไปสัมผัสเชื้อที่เข้มข้นเพราะฉะนั้นถ้าบ่อใหญ่อย่างที่ผมบอกเราไม่สามารถถ่ายน้ำยุบทั้งบ่อได้เราก็เลยมาเลือกบ่อที่เล็กลงที่เราสามารถเอาเชื้อออกได้ถ้าเลี้ยงระบบที่ผมว่าเนี่ยเราจะไม่มีช่วงไหนที่กุ้งสัมผัสเชื้อเข้มข้นแต่ถ้าเลี้ยงเป็นบ่อใหญ่พอหลังจาก40 วันไปกุ้งคุณจะสัมผัสเชื้อที่เข้มข้นตลอดเวลาขึ้นมาเล่นฟองเหรอคะ มันจะมากระโดดแต่แนวฟองอย่างเดียวตรงอื่นมันไม่กระโดดไอ้ตัวเนี้ยแสงโมทูเนี่ยจุดหลักของมันเลยเนี่ยไม่ใช่การเติมออกซิเจนในความคิดผมนะสังเกตดูว่าคุณไปวัดเมื่อไหร่ก็6-7เหมือนกันเท่าเดิมแต่มันช่วยทำความสะอาดเหงือกกุ้งลักษณะของหัวกุ้งมีเหงือกปิดท่านี้เวลาว่ายมันจะกางเหงือกออกเลยแล้วตะกอนในบ่อกุ้งก็ตะกอนเยอะพอบ่อกุ้งตะกอนเยอะตะกอนพอเลี้ยงไปมากเข้าตะกอนเยอะเข้าน้ำเราก็หนืดก็ส่งผลให้ไอเหงือกกุ้งเนี่ยตะกอนมันเข้าไปแทรกระหว่างซี่เหงือกกุ้งไม่สามารถเอาออกได้ด้วยตัวเองมันก็ชอบมาเล่นฟองเนี้ยฟองนี้ก็จะไปแทงเหงือกมันก็สะบัดตะกอนก็หลุดออกพอตะกอนหลุดออกเหงือกพื้นที่ของเหงือกก็สัมผัสกับพื้นที่ของน้ำได้เต็มที่ก็สามารถแลกออกซิเจนได้เต็มที่เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่าใช้ออกวิธีนี้แล้วแต่จริงๆแล้วมันได้ยืดขึ้นเพราะลักษณะการทำงานของมันเพราะฉะนั้นกุ้งที่เลี้ยงด้วยระบบเนี้ยระบบโอทูเนี่ยจะโตค่อนข้างเร็ว เพราะเหมือนเหลือกมันสะอาดตลอดเว เนื้อ ลา มันสะอาดสัมผัสอากาศได้ตลอดเวลาแต่การเอาตะกอนออกก็สำคัญ ก็คือพี่พันธุ์ใช้ตัวใบพัด18 แผงนั้นเวลารวมเลน รวมเลน กลาง ป วั ก น ติไม่ได้ใช้ เปิดเฉพาะเวลารวมเลน เปิดเฉพาะเวลารวมเลนก็ระหว่างมื้ออาหาร ระหว่างนะคะ ระหว่างมื้ออาหารกับ4 ชั่วโมงผมเปิดครึ่งชั่วโมง4 ชั่วโมงผมเปิดครึ่งชั่วโมงอาหาร4 มื้อวันหนึ่งผมเปิด2 ชั่วโมงเช็คอาหารเรียบร้อยผมก็เปิดใบพัดคือผมแยกระหว่างระบบให้ออกซิเจนกับระบบกำจัดตะกอนผมแยกออกจากกันเลยตอนนี้ของผมรู้4 นิ้วใช้มอเตอร์10 แรงดันแผงโอทูทั้งหมด38 แผงแผงใหญ่เนาะ ทำแผงใหญ่ แผงใหญ่38 แผงที่ระดับน้ำลึกเมตร 70ผมมั่นใจว่าของผมดันได้ประมาณ60 แผงเพราะสังเกตว่าตอนนี้ผมยังต้องปล่อยทิ้งเลย มีเดนลมออกด้วย มีเดนลมออกสามารถใช้ตัวนี้ได้มากขึ้นทำให้ปั๊มลมมีประสิทธิภาพมากขึ้นถ้าเราสังเกตของคนอื่นเขาใช้ ต่อตรง เขาจะดันไม่เกิน40 แผง ค่ะ ไอ้ถังพักลมตัวเนี้ยก็คือไปจัดระเบียบให้ลมให้มันไหลอย่างมีระเบียบมันจะออกได้เร็วขึ้น มันก็คือการไหลแบบปั่นป่วนถ้าปั่นป่วนมันก็ออกช้าหน่อยเพราะมันปั่นป่วนมันแย่งกันออก แต่ถ้าไหลแบบราบเรียบก็มีที่พักให้มันคลายเครียดก่อนแล้วมันออก อ๋อ มันก็จะออกได้เร็วเพราะฉะนั้นอย่างมันที่ผมใช้เนี่ยรูท4 นิ้วเนี่ยผมสามารถใช้ได้ถึง60 แผงน้ำดีกว่าคนอื่นด้วย แล้วก็ใช้ได้แผงเยอะกว่าด้วย